วันนี้จะพามาดูสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของที่นี่เก่าแก่มากๆเลยน่าจะเป็น100 กว่าปีได้แต่ว่าจะกล้าเข้าไปไหมเนี่ยในนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยซึ่งลมก็แรงประตูก็ปึ้งปังปึ้งปังไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะลมหรือว่ามีคนอยู่ในนี้จากที่รู้มาว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เก่าแก่เป็นที่พักของทหารเรืออเมริกันก็จะมีการเขียนภาพวาดต่างๆเหมือนอนุรักษ์เอาไว้เป็นที่ระลึกอย่างหนึ่งซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเก็บภาพกันที่นี่มากมายเหมือนกันแต่ตอนนี้มันน่ากลัวมากเลยเหมือนเราทำรายการพี่ป๋องเลยแต่ก็จะพยายามเก็บภาพไปฝากว่ามีอะไรบ้างข้างในตามไปดูกันเลยนะ